วัสดีครับสวัสดีดิ สวัสดีค่ะ โจแปงเองนะครับผมขอบคุณสถาบัน STU มากเลยนะครับที่มอบทุนการศึกษาจำนวน2 ล้านบาทไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษนะครับผมอันนี้นะครับผมตามที่โจแปงเคยแจ้งเอาไว้นะครับน้องพันธุ์นะครับผมเป็นน้องของโจแปงเองนะครับผมโดย2 ล้านบาทนี้นะครับผมโจแปงไม่ได้จะเอาไปสำหรับการศึกษาอย่างเดียวนะครับแต่ว่าโจแปงจะไปช่วยปลดหนี้หลังจากที่น้องพันธุ์ได้ไปกู้อีออนทำนมมาครับผมขอบคุณนะคะสำหรับ2 ล้านบาทที่บริจาคมานี้ก็เป็นการต่อยอดเสริมสร้างความมั่นใจให้กับพันธุ์ให้มีทุกวันนี้ได้ ครับผม อย่างไรก็ช่วยพิจารณาด้วยนะครับ